ลดน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลแล้วก็คนเป็นเบาหวานก็ยังกินได้แล้วก็คือเข้ากับอากาศอุ่นเข้ากับอากาศหนาวมากๆหอมชื่นใจสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะทำชาแก่นตะวันไว้ชงดื่มในช่วงหน้าหนาวสรรพคุณเขาเยอะมากๆเนาะก็คือเอา3ข้อหลักๆเนาะก็คือเขาจะลดน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลแล้วก็คนเป็นเบาหวานก็ยังกินได้แล้วก็เขาจะไปต่อต้านอนุมูลอิสระรวมถึงดีต่อลำไส้นั่นเองแล้วก็ใครที่เป็นปัญหาท้องผูกหรืออะไรแบบนี้แนะนำกินแกนตะวันสดจะเกิดอาการผายลมได้ทั้งวันเลยแล้วก็ยางแกนตะวันเนาะเขาเป็นพืชสมุนไพรที่แนะนำให้หามาปลูกเพราะว่าเราปลูกครั้งเดียวถ้ายังมีหัวอยู่ใต้ดินในปีถัดไปเนาะเขาก็จะงอกให้เราใหม่นั่นเองปลูกครั้งเดียวรวมถึงเคยทำคลิปทำตู้เย็นนอกบ้านแชร์ให้เพื่อนๆไปแล้วเราสามารถเก็บหัวแกนตะวันไว้กินได้นานข้ามปีเนาะเพราะว่าเราสามารถเอาไปกลบดินไว้นอกบ้านแล้วก็หาอะไรมาปิดทับไม่ว่าจะเป็นกระดาษล่างหรือฟางแล้วก็ไม่ให้เขาเจอไม่ให้เขาเจอแดดไม่ให้เจอฝนเพราะว่าเขาจะงอกไวทีนี้เราก็จะมีแก่นตะวันไว้กินได้นานข้ามปีแล้วก็เวลาที่เอาไปกลบดินเนาะจากหัวเหี่ยวๆที่เราบางครั้งกินไม่ทันเขาจะกลับมาเป็นแก่นตะวันแบบกรอบให้เราอีกครั้งหนึ่งแนะนำให้เพื่อนๆลองดูเนาะเพราะว่าเคยทำคลิปแบ่งปันไปแล้วก็แชร์จากประสบการณ์แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาชิมชาแก่นตะวันอุ่นๆตอนนี้เนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำชาแก่นตะวันกันเลยค่ะแก่นตะวันปลูกครั้งเดียวเก็บหัวไว้กินได้นานข้ามปีรวมถึงหัวเก่าที่เราขุดขึ้นมาไม่หมดปีถัดไปเขาก็จะงอกให้เราใหม่นั่นเองแล้วก็จะบอกว่าล็อตนี้เป็นล็อตของหัวเก่าที่อยู่ใต้ดินแล้วก็เขางอกมาให้ใหม่หมดเลยคือไม่ได้ปลูกนะมีคำถามจากทางบ้านว่าหัวแก่นตะวันเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างนอกจากวันนี้ที่จะทำชาแก่นตะวันแล้วนะที่ผ่านมาก็คือเคยทำคลิปไปแล้วไม่ว่าจะเป็นแก่นตะวันทอดกรอบเนาะส้มตำแก่นตะวันรวมถึงทั้งกินสดแล้วก็ต้มเป็นผักเนาะเพราะว่ายางแก่นตะวันเปลือกเขาจะมีความขรุขระบางทีปอกเปลือกยากทีนี้แม่ลองเอาไปต้มดูแล้วก็สามารถปอกเปลือกได้ง่ายดายแล้วก็รสชาติเวลาต้มกินจะคล้ายๆสาคูก็อร่อยได้อีกแบบทีนี้มาดูประโยชน์ของแก่นตะวันเอา3ประโยชน์เด่นๆเลยแล้วกันเนาะอันที่1ก็คือจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็เบาหวานนะอันที่2เขาจะช่วยในเรื่องเสริมสร้างสุขภาพลำไส้แล้วก็ระบบขับถ่ายนั่นเองแล้วก็อันที่3ช่วยลดไขมันแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ด้วยแกนตะวันควรกินสดหรือเอามาทำอาหารหรือว่าแปรรูปดีอันนี้ขอแชร์จากประสบการณ์แล้วกันเนาะก็คือถ้าเรากินแก่นตะวันสดจะเกิดอาการผายลมแบบระบายดีมากๆเนาะก็คือเหมือนเราได้เป็นยาสมุนไพรไปในตัวแต่ว่าพอเอามาแปรรูปเป็นชาก็อาการผายลมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะแกนตะวันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ได้อีกนะแล้วก็จะบอกว่าสายพันธุ์ที่ฟาร์มเราปลูกค่อนข้างจะมีหัวโตเนาะที่นี่เวลาเอาไปทำอาหารเนาะไม่ว่าจะเป็นเมนูส้มตำแกนตะวันเวลาปอกเปลือกด้วยความที่หัวเขาค่อนข้างมีขนาดใหญ่ก็เลยปอกเปลือกได้ง่ายแล้วก็อย่างหัวเล็กๆอะไรแบบนี้แม่ก็คือจะเก็บเข้าไว้เพื่อที่จะปลูกในปีถัดไปด้วยความที่เขาปอกเปลือกยากนั่นเองแต่ว่าวิธีแก้การปอกเปลือกยากก็คือเอาไปต้มก็สามารถปอกเปลือกง่ายได้เลยขุดแก่นตะวันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างเอาขี้ดินหรือว่าขี้โคลนออกให้หมดเนาะแล้วก็อย่างแก่นตะวันก็คือ
สามารถเก็บไว้กินได้นานข้ามปีนะก็คือจากหน้าหนาวยาวไปจนถึงหน้าร้อนโดยการเอาไปกลบในดินเนาะดินก็คือต้องไม่น้ำท่วมขังแล้วก็กลบดินทับไปแล้วก็หาฟางหรือว่าลังกระดาษมาโปะไว้เขาก็จะเก็บได้นานข้ามปีนั่นเองกลับเข้ามาในครัวรถบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำสำหรับแช่แกนตะวันแม่ก็คือจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยแล้วก็แก่นตะวันที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราจะแช่น้ำนี้ไว้เพราะว่าแก่นตะวันเวลาปอกเปลือกเนาะเขาจะมีความคล้ำผิวจะคล้ำจะดำได้ใช้มีด2 คมปอกเปลือกไปแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเอาเปลือกแบบขาวเกลี้ยงเนาะก็คือมีเปลือกบ้างก็คือไม่เป็นไรเราจะเลือกแต่หัวใหญ่ๆมาทำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใสหรือว่าปาดนั่นเองเนาะปอกเปลือกเสร็จแล้วแช่น้ำไว้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาปอกเปลือกให้เสร็จทีเดียวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดรอบหนึ่งก่อนเนาะสำหรับแก่นตะวันที่เป็นหัวเล็กๆเราจะแยกไว้จะต้มกินก็ได้หรือจะเอาไว้ทำแม่พันธุ์ก็ได้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำเมื่อกี้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยน้ำตรงนี้เราจะเอาไว้แช่เวลาที่สไลด์แกนตะวันเป็นแผ่นบางๆกันพลาดหรือจะใช้น้ำส้มสายชูร่วมด้วยก็ได้ถ้าไม่มีน้ำส้มสายชูสามารถบีบมะนาวอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำที่จะไม่ให้แก่นตะวันของเราเนาะเขามีความดำคล้ำเวลาที่เราสไลด์เป็นแผ่นบางแบบนี้สำหรับตัวสไลด์แบบนี้ถ้าใครที่สนใจเนาะที่ฝั่งบ้านแดงสามารถติดแท็กสินค้าได้ลองจิ้มกันดูเนาะแม้ว่าเขาค่อนข้างจะสารพัดประโยชน์มากๆนะแล้วก็ทุ่นแรงได้เยอะเลยแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีเนาะสามารถใช้มีด2 คมได้ด้วยเดี๋ยวจะแปะทั้งมีด2 คมแล้วก็เครื่องสไลด์แบบนี้ให้เพื่อนๆเนาะรอบนี้แม่ก็คือจะเอาขนาดที่แบบไม่ใหญ่มากเหมือนตอนที่ทอดกรอบนะเสร็จแล้วเราจะแช่น้ำตรงนี้ไว้ประมาณ 3-5 นาทีแล้วก็ปล่อยน้ำเสด็จน้ำให้เขาเริ่มแห้งแกนตะวันเวลาที่เราเอาไปทำเป็นชาเนาะก็คือขนาดของเขาจะเล็กลงนะก็คือจะเผื่อไปด้วยเพราะว่าเวลาเอาไปวางบนตะแกรงเดี๋ยวจะไหลลื่นตกตะแกรงไปนั่นเองเสร็จแล้วก็มายกขึ้นใส่ตะแกรงแบบนี้แล้วก็ให้เขาได้เสด็จน้ำแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปเริ่มต้นซับน้ำกันเนาะแล้วก็ถ้าฝั่งเมืองไทยก็คือสามารถผึ่งลมผึ่งแดดได้เลยนะแต่ว่าแม่อยู่ฝั่งอังกฤษก็ใช้วิธีนี้ก็น่าจะช่วยให้เขาได้แห้งเร็วขึ้นนั่นเองวิธีที่จะช่วยประหยัดทิชชู่หรือว่าคิทเช่นโรลของแม่เนาะก็จะใช้ผ้าช่วยซับเอาความชื้นจากแกนตะวันออกก่อนจากนั้นค่อยมาใช้คิทเช่นโรลหรือว่าทิชชู่ช่วยซับน้ำอีกทีแล้วก็คิทเช่นโรลตรงนี้ก็สามารถเอาไปผึ่งบนฮีเตอร์แล้วก็เวียนเอากลับมาใช้ใหม่ก็ประหยัดได้เหมือนกันแกนตะวันที่เราช่วยซับน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะก็คือค่อยๆเทใส่จานไปแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามซับน้ำให้เสร็จทีเดียวแล้วก็ค่อยไปจัดเรียงใส่ตะแกรงเนาะแล้วก็วันนี้จะใช้เครื่องอบลมร้อนทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะเราสามารถใช้เตาอบแต่ว่าพยายามใช้ไฟอ่อนๆแล้วกันเนาะหรือฝั่งเมืองไทยก็คือตากแดดได้เลยแดดดีมากๆจัดเรียงใส่ตะแกรงแบบนี้แกนตะวันตอนที่ยังสดๆอยู่แบบนี้จะสังเกตว่าเขามีขนาดที่ใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวรอดูตอนที่อบเสร็จแล้วเนาะก็คือเขาก็จะมีความเหี่ยวลงได้อีกเสร็จแล้วเราเอาไปเข้าเครื่องอบลมร้อนวันนี้ก็คือจะใช้อุณหภูมิที่40 องศาอบเป็นเวลาประมาณ5 ชั่วโมงเนาะแล้วก็นี่เลยเพื่อนๆดัดแปลงเอานะถ้าใช้เป็นเตาอบแกนตะวันอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแม่ก็คือเลือกอบในช่วงกลางคืนพอรุ่งเช้ามาก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ้าเราทำชิ้นที่ไม่เล็กเกินเนาะเขาก็คือยังสวยงามให้เราได้แบบนี้เมื่อกี้ใส่เป็นใบเตยหอมเพิ่มกลิ่นไปด้วยนะแล้วก็
เติมน้ำร้อนไปแล้วก็น้ำที่เรากินหมดตรงนี้เนาะเราสามารถเติมน้ำร้อนได้อีกประมาณ2ครั้งด้วยกันรสชาติหรืออะไรของแกนตะวันก็ยังอยู่นะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากเติมสีสันเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นดอกอัญชันนั่นเองสามารถเติมสีสันจากดอกกระเจี๊ยบหรือว่าสมุนไพรที่เราชอบได้เลยนะรวมถึงสามารถแต่งกลิ่นไม่ว่าจะเป็นกลิ่นใบเตยกลิ่นของตะไคร้หรืออะไรที่เพื่อนๆชอบได้เลยเนาะเทคนิคในการเก็บชาแก่นตะวันให้อยู่ได้นานแล้วก็คงคุณภาพเนาะเพราะว่าแก่นตะวันเราปลูกปีละครั้งทีนี้เราก็คือสามารถแปรรูปได้หลากหลายวิธีเก็บชาแก่นตะวันเนาะแนะนำให้เก็บใส่ขวดโหลหรือไม่ก็คือกล่องที่มีฝาปิดมิดชิดทีนี้ถ้าเกรงว่าอากาศหรือว่าความชื้นจะเข้าไปเนาะพยายามหาซองกันความชื้นมาใส่ในขวดโหลหรือกล่องของเราก็ได้เพราะว่าถ้าเราวางไว้ในจานหรือภาชนะด้านนอกเนาะหลังจากที่เราอบเสร็จเรียบร้อยเขาก็คือจะเริ่มชื้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองแล้วก็โอกาสที่จะขึ้นราหรือว่าเก็บได้ไม่นานก็จะมากขึ้นเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะแกนตะวันสดๆแบบนี้เพื่อนๆเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างอันนี้ก็แบ่งปันไปหลายเมนูแล้วด้วยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาชิมชาแก่นตะวันแล้วก็ถ้าอยากให้มีกลิ่นหอมใส่พวกตะไคร้ใส่อะไรตามชอบได้เลยเนาะเพราะว่าแกนตะวันของเขาเองเขาจะไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรเท่าไหร่เนาะวันนี้จะมาชิมที่ใส่ใบเตยหอมให้เพื่อนๆดูคือเข้ากับอากาศอุ่นเข้ากับอากาศหนาวมากๆหอมชื่นใจเพื่อนลองหาแก้วใบใหญ่ๆแล้วก็เราจะกินน้ำครั้งเดียวแต่ว่าเราจะไม่ทิ้งกากเนาะก็สามารถเติมน้ำได้อีก2 รอบเพราะว่ารสชาติของแก่นตะวันก็ยังอยู่รวมถึงกลิ่นใบเตยหอมๆก็ยังอยู่นะลองเอาสูตรชาแก่นตะวันไปทำกันดูเนาะก็คือไม่ต้องแช่น้ำเหมือนแขมก็ได้เนาะก็คือสามารถปาดแล้วก็เอาไปตากแห้งได้เลยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เกษตรยุคใหม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของแขมด้วยเนาะไว้พบกันใหม่กับแขมในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีเด้อค่ะ